สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาใช้ AI นะครับมาช่วยในการประมวลผลไฟล์จาก Excel นะครับกรณีที่เรามีไฟล์จาก Excel นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่จากแบบสอบถามนะครับหรือจากการที่มีการเก็บข้อมูลนะครับเป็น Excel ไฟล์นะครับหรือแม้แต่ไฟล์อื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Word PDF นะครับExcel นี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับหรืออื่นๆนะครับก็จะมาให้ AI ในการ process นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ AI นะครับ as process นะครับ.ai นะครับแล้วก็เข้าเว็บนี้นะครับเพื่อที่จะเปิดเจ้าตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับตอนนี้ยังใช้ฟรีอยู่นะครับนี้ในส่วนของการ input ข้อมูลเข้าไปนะครับก็คือเรามีไฟล์ Excel เนาะนะครับเราสามารถ input เข้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Word document ต่างๆ PowerPoint ก็ได้นะครับตอนนี้ popular ก็คือจะมี Word document PowerPoint นะครับเพื่อที่จะ process นะครับตัวไฟล์ข้อมูลนะครับตัวที่ผมจะใช้ก็คือผมจะใช้ตัว Excel นะครับเพื่อที่จะทำการประมวลผลนะครับประมวลผลเราสามารถใช้ตัว Excel นะครับในการประมวลผลนะครับทีนี้ในการประมวลผลนะครับถ้าเราของเราเป็นภาษาไทยนะครับเราเปลี่ยนภาษานะครับก็คือไปที่ English นะครับแล้วก็ภาษาไทยภาษาไทยมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับคอนเซปต์ของตัวโปรแกรม AI ตัวนี้นะครับก็คือทำการอัปโหลดสเปรดชีตนะครับก็คือ Excel ของเรานะครับเริ่มต้นโดยการอัปโหลด Excel นะครับไฟล์ Excel ต่างๆนะครับลากวางนะครับแล้วก็จะทำการวิเคราะห์นะครับโดย AI นะครับที่เราเป็นไฟล์อัปโหลดเข้าไปนะครับมันก็จะอ่านไฟล์นะครับไม่ว่าไฟล์จะเป็นตารางเป็นแผนภูมิเป็นตัวเลขก็ได้นะครับแล้วก็สรุปออกมาให้เรานะครับเป็นข้อความนะครับตรงนี้นะครับวิธีการเราก็คือเราคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกนะครับไอตัวแบบสอบถามนะครับเช่นตัวนี้นะครับแบบสอบถามของผมนะครับผมมีการสอบถามข้อมูลนะครับเป็น Excel นะครับเป็น Excel ออกมาแบบนี้นะครับ Excel จากนั้นเราก็ Open นะครับรอสักครู่นะครับมันก็จะทำการประมวลสรุปออกมาให้เรานะครับเช่นใน Excel นะครับจะมีไฟล์ประชากรใช่ไหมครับมีเพศชายเพศหญิงกี่คนนะครับตรงนี้ก็จะมีสรุปให้เราเลยนะครับว่าผู้เข้าร่วมประเมินนะครับเป็นเกษตรกรอายุ36 ถึง 55นะครับถ้าเราไม่พอใจนะครับเราก็สามารถที่จะ process อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะทำการสรุปมาให้เรานะครับสรุปมาให้เราเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับหรือภาษาไทยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการนะครับที่จะมีการประมวลผลนะครับตรงนี้นะครับเลือกเป็นภาษาไทยอัปโหลดนะครับคือเวลาเราอัปโหลดแต่ละครั้งนะครับและตัวประมวลผลนะครับสรุปออกมาให้เรานี่ครับข้อมูลเหล่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะ Copy นะครับเอาไปวางไว้ในตัว Report นะครับเช่นตรงนี้นะครับก็จะมีการ Report ออกมานะครับให้เราเห็นนะครับว่ามีการสรุปนะครับอันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากๆนะครับมีประโยชน์มากๆในการใช้งานนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทีนี้ตัวไฟล์ Excel เรานะครับนะตรงนี้ผมมีการสรุปโดยใช้ Excel เนาะนะครับผมลบออกแล้วกันนะครับแล้วผมก็เซฟใหม่อันนี้คือการตอบกลับนะครับการตอบกลับของคนที่มาประเมินนะครับนะตรงนี้ก็จะสรุปออกมาได้ดีขึ้นนะครับว่ามีเพศชายเพศหญิงนะครับผู้ตอบแบบสอบถามเป็นเพศชายและหญิงนะครับค่าสูงสุดก็คือเกษตรกรนะครับเกษตรกรสูงสุดอายุนะครับมากที่สุดมากกว่า56ปีและกลุ่มอายุ36-45ปีนะครับที่มีการตอบนะครับแล้วก็การประเมินนะครับความต้องการนะครับต่างๆก็จะมีนะครับในระดับนะครับ4-5ระดับ4นะครับ3-5นะครับระดับ4อันนี้คือเป็นผลการสรุปออกมานะครับเราก็เอาผลสรุปนี้ไปรีพอร์ตต่อไปนะครับก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับสวัสดีครับผม